Green Tripสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่กำลังฟัง MCOT Green Network ในวันนี้ด้วยนะครับปฐวินบำรุงรักนักจัดรายการวิทยุจาก MCOT Radio Network อสมทจังหวัดจันทบุรีนะครับรายงานตัวกับคุณผู้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับถ้าเอ่ยถึงชื่อของจังหวัดจันทบุรีหลายๆท่านนะครับก็คงนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับอย่างอุทยานเขาแหลมสิงห์น้ำตกเขาสอยดาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์หรือหาดเจ้าหลาวนะครับแต่วันนี้ครับจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งถ้าใครได้ไปสัมผัสนะครับกับสถานที่นี้ของจันทบุรีนะครับรับรองต้องถูกใจแน่นอนเลยนะครับนั่นก็คือผาหินกูบนั่นเองนะครับแอบงงกันเลยสิครับว่ามันคืออะไรสวยขนาดไหนมีดีอย่างไรนะครับเอาเป็นว่าเรามาติดตามรับฟังกันเลยดีกว่ากับผาหินกูบนะครับแอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไปเที่ยวที่นี่นะครับสบายกระเป๋าแน่นอนไม่ต้องห่วงนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับผาหินกูบครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนเทือกเขาสอยดาวใต้นะครับเป็นที่เที่ยวอันซีนของจังหวัดจันทบุรีเลยทีเดียวนะครับที่มีเส้นทางท้าทายนักผจญภัยนักเดินป่าที่ไม่กลัวความยากลำบากนะครับเส้นทางในการเดินป่าที่ครบทุกรสชาตินะครับบุกป่าผ่านทานน้ำปีนเขาเข้าถ้ำนะครับเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโหดเลยต้องตั้งใจเท่านั้นนะครับถึงจะฝ่าฟันอุปสรรคได้ตลอดเส้นทางเพื่อพิชิตความสวยงามแห่งขุนเขานั่นเองนะครับนึกเลยครับว่าดูหมอกสีทองในหน้าร้อนนอนนับดาวสัมผัสลมหนาวเฝ้าดูทะเลหมอกชมแสงตะวันแรกเบิกฟ้าโอ้โหแม่พอได้ยินนะครับก็อยากไปเที่ยวกันเลยทีเดียวนะครับผาหินกูบเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศใต้นะครับของเทือกเขาสอยดาวใต้นะครับในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวภายใต้การดูแลของหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านทุ่งเพนตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับผาหินกูบเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีใครนะครับได้ยินชื่อบ่อยนักนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้เข้าชมนะครับการขึ้นชมผาหินกูบเนี่ยจะใช้ในการเดินเท้าเท่านั้นนะครับมีจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในการขึ้นด้วยแล้วก็ไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้ด้วยจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่จากหน่วยพิทักษ์ป่านะครับแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับเพื่อนำทางแล้วก็ดูแลความปลอดภัยหากมากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็ควรจ้างลูกหาบด้วยช่วยในการนำสัมภาระนะครับในการทำอาหารไปด้วยนะครับระยะทางการเดินทางนะครับขึ้นเขาหินกูบเนี่ยประมาณ 7-8 กิโลนะครับก็ใช้เวลาอยู่ที่ 5-6 ชั่วโมงนะครับแล้วจะต้องพักค้างคืนค้างแรมบนยอดเขา1คืนนะครับส่วนจุดหมายปลายทางนั้นครับรับรองคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากในการเดินเท้าขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้เห็นวิวในมุมที่สูงมุมกว้างพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนะครับซึ่งถ้าหากขึ้นในช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงนี้นั่นเองนะครับในวันที่ฟ้าเปิดก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแล้วก็ได้เห็นทะเลหมอกไหลละลอกเป็นคลื่นอยู่ในหุบเขาที่เต็มไปด้วยป่าดิบชื้นนะครับข้อแนะนำในการเดินทางนะครับถ้าใครที่จะไปนะครับที่ผาหินกูบนะครับการขึ้นผาหินกูบเนี่ยจะต้องติดต่อกับหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านทุ่งเพนนะครับเพราะฉะนั้นโทรจองการเดินทางล่วงหน้านะครับที่เบอร์ 0848649357 นะครับโทรล่วงหน้านั้นหน่อยก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่ามักจะเต็มเร็วนั่นเองนะครับเส้นทางที่จะขึ้นผาหินกูบนะครับต้องมาขึ้นที่บ้านทุ่งเพนอำเภอมะขามนะครับไม่ใช่ที่อำเภอสอยดาวหากเหมารถมัดด้านะครับจากในตัวเมืองก็ให้บอกคนขับว่ามาหน่วยพิทักษ์ป่าทุ่งเพนนะครับผาหินกูบนะครับเปิดให้ขึ้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับโดยเดินขึ้นเขาในช่วงเช้าวันเสาร์แล้วก็ลงเขาในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนในวันหยุดนี้นะครับก็ลองดูกันนะครับกับผาหินกูบนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นทั้งหมดนะครับเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในสัปดาห์นี้เดี๋ยวส่งกลับไปอสมทพัทยาชลบุรีผมปฐวินบำรุงรักแล้วก็ทีมงาน MCOT Radio Network อสมทจังหวัดจันทบุรีลาไปก่อนสวัสดีครับ Green Trip